พายุฝนที่พัดกระหน่ำในเขตพื้นที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอย่างหนักทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ภายในโรงงานอุตสาหกรรมเย็บเสื้อผ้าเลขที่ 184 บ้านห้วยม่วงหมู่ 6 ตำบลท่าสายลวดหักโค่นลงมาทับโกดังที่เก็บเครื่องจักรเย็บเสื้อผ้าและอาคารที่พักของแรงงานต่างด้าวทำให้เครื่องจักรเย็บเสื้อผ้าได้รับความเสียหายกว่า 50 เครื่องรวมทั้งอาคารที่พักคนงานแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันล่าสุดนายกิติศักดิ์บุญจันทร์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 4 เทศบาลตำบลท่าสายลวดนำกำลังเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมกับเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยเข้าไปให้ความช่วยเหลือทำการตัดต้นไม้ที่ล้มทับโกดังและอาคารที่พักของแรงงานต่างด้าวอย่างเร่งด่วนแล้วส่วนความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบ